นี่ครับปลาตะเพียนครับผมเฮ็ดยังกินดีมื้อนี้นี่ครับก้อยครับผมส่วนอื่นก็อาจจะเอาไปเฮ็ดต้มตะเพียนหน่อยครับผมเพราะว่าใส่ด่างหน่อยวิถีบ้านๆครับผมนี่เด้อปอดตัวนี้ครับพูดบักนาวปอกกัวเกล็ดก่อนครับผมตัดหัวตัดหางตัดขี้กัวเกล็ดเลาะกระดูกแล้วก็ฟักครับผมก็สิมาเป็นก้อยปลาแซ่บๆเดี๋ยวสิทายให้เบิ่งเด้อ